ชาวราศีพฤษภเดือนตุลาคม68มาดูกันว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับคุณ คนราศีพฤษภเดือนตุลาคมช่วงนี้จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษเรียกได้ว่าไม่ว่าจะหยิบจับหรือพูดหรือการเข้าสังคมเพื่อทำงานหรือว่ามีผลประโยชน์อะไรกับกลุ่มหรือเรื่องของการงานก็จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษมีการตอบรับมีการตกลงมีการยอมรับมีการเห็นด้วยมีการคล้อยตามไม่ว่าคนราศีพฤษภเนี่ยจะพูดจาหรือโน้มน้าวหรือกระทำการสิ่งใดเนี่ยก็จะเห็นผลโดยแรกเริ่มเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้มีการพิจารณาหรือเลือกบางอย่างมีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องเลือกหรือว่าตัดสินใจแรกๆเนี่ยเรียกได้ว่าคุณก็ตัดสินใจไม่ได้เลยแต่ด้วยความที่คุณมีอิทธิพลกับคนรอบข้างหรือว่ามีเสน่ห์มีวัฒนศิลป์มีคนรักใคร่เอ็นดูไม่ว่าจะเป็นคู่รักคนรักเพื่อนฝูงบุตรหลานบริวารก็จะเป็นอะไรที่เชื่อฟังคุณเป็นพิเศษคนราศีพฤษภเนี่ยขอให้เอ่ยปากหรือว่าขอไว้วานใครเนี่ยก็เรียกว่าได้รับความช่วยเหลือหรือว่าคนรอบข้างก็จะใจอ่อนคุณเสมอเป็นคนที่เรียกได้ว่ามีเสน่ห์ค่อนข้างมากแล้วก็เป็นคนค่อนข้างเลือกไม่ว่าอะไรเข้ามาในชีวิตสถานการณ์ที่มันดูจะเร่งรีบหรือคอขาดบาดตายนะหรือเรื่องอะไรร้ายแรงก็ตามนะคนราศีพฤษภเนี่ยเดือนตุลาคมจะพิจารณาเป็นพิเศษแล้วก็มีถือไพ่เหนือกว่าคนอื่นเสมอไม่ว่าจะเป็นการวางตัวคำพูดคำจาเรื่องของการเจรจาแบบนี้นะคนราศีพฤษภเนี่ยจะได้เปรียบแต่มีเงื่อนไขที่ว่าคุณจะต้องเรียกว่าดึงดูดกฎของพลังงานที่ว่าคิดในแง่ดีเรียกได้ว่าคิดแบบไหนก็จะได้แบบนั้นถ้าคนราศีพฤษภเนี่ยอยู่ในช่วงของความเครียดหรือวิตกกังวลกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบางทีเรียกว่าจิตใจพลังงานเราเนี่ยมันก็จะดรอปแล้วก็ตกลงแล้วก็ไม่โฟไม่โปร่งนะก็ทำให้นะดึงดูดสิ่งที่เป็นปัญหาเหตุการณ์บางอย่างนะมีเขาเรียกว่าด้วยความใจร้อนเมื่อเจอเหตุการณ์เลวร้ายหรือสิ่งแวดล้อมอะไรมากระทบไม่ว่าจะเป็นคำพูดใครที่พูดไม่ดีกับเรามีการให้ร้ายมีการทะเลาะวิวาทด่าทอเนี่ยให้คุณนิ่งไว้ก่อนนะเพราะว่าผลสุดท้ายเนี่ยมันจะดีขึ้นคำพูดที่เราพูดออกไปเนี่ยมันไม่สามารถเอากลับมาได้นะคนฟังหรือสถานการณ์บางอย่างที่ตัดสินใจไปด้วยการที่เราขาดสติไม่ว่าจะพูดอะไรด้วยเขาเรียกว่าอำเภอใจหรือพูดไปแบบไม่ได้คิดพูดไปแบบข้อมูลไม่ถูกต้องแบบนี้นะก็คือว่ามันก็ทำให้เกิดความเสียหายเรื่องของคนราศีพฤษภเนี่ยให้ระวังเรื่องความใจร้อนนะเพราะว่าการที่คุณพูดดีสิ่งดีๆนั่นก็เป็นที่น่าประทับใจน่าเขาเรียกว่าเคารพนะถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็จะมีบุตรหลานบริวารหรือว่าเพื่อนฝูงเนี่ยให้การเคารพหรือว่าให้ความเกรงใจนะโดยเฉพาะคนที่ต้องปกครองคนหมู่มากนะก็อาศัยความใจเย็นบางอย่างก็จะต้องรวมไปถึงมีทั้งพระเดชพระคุณหรืออะไรที่คุณใช้ในการบริหารคนหรือว่าการเขาเรียกว่าอยู่ร่วมกันในสังคมบางสังคมเนี่ยมันก็มีความแตกต่างนะเป็นคนใจดีมากไปก็จะโดนเอาเปรียบอะไรแบบนี้ก็จะเป็นเรื่องของการคงรักษาของความสม่ำเสมอนะบางทีต้องดูสถานการณ์ด้วยไม่ใช่ว่าเราจะเป็นคนที่ใจร้อนหรือว่าพูดจาอะไรแบบนี้เจอก็ต้องหยุดคิดสักนิดนึงว่าอยู่ในสถานการณ์แบบไหนควรพูดไม่ควรพูดนะเรื่องของการตัดสินใจหากมีข้อแม้ว่าถ้าใจร้อนหรือพูดด่าทอหรือทะเลาะเบาะแว้งกับใครคนหนึ่งเนี่ยปัญหาจะตามมาไม่คุ้มเรียกว่าได้ไม่คุ้มเสียเพราะว่าเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยมันจะย้อนกลับมาเป็นข้ออ้างหรือข้อพิพาทคดีพิพาทหากเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือการเข้าใจผิดด้วยความรุนแรงแบบนี้นะสุดท้ายแล้วเนี่ยคำพูดหรือหลักฐานอะไรบางอย่างที่บันทึกเราไว้เนี่ยมันก็จะย้อนกลับมาเรียกว่าแก้ไขอะไรไม่ได้นะเพราะเราเป็นคนสร้างถึงแม้เราจะมีเหตุผลของเราก็ตามแต่บางอย่างเหตุผลกับความถูกต้องเนี่ยมันก็จะเรียกว่าบางทีก็ขัดแย้งกันชาวราศีพฤษภเนี่ยมันจะเจอเหตุการณ์หากเป็นเรื่องราวของความรักนะช่วงนี้ก็จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะก็ให้อาศัยการตัดสินใจหรือว่าให้นิ่งดูพฤติกรรมของฝ่ายตรงข้ามก่อนบางคนเนี่ยอาจจะทะเลาะกันอะไรบางอย่างในบางอารมณ์เนี่ยมันไม่ได้อยากจะพูดแบบนั้นแต่ด้วยความโมโหหรือ
ความที่ไม่ได้ดั่งใจก็อาจจะพูดจาแรงๆหรือว่ามีการเรียกว่าตัดความสัมพันธ์อะไรแบบพูดไปแบบนั้นนะสุดท้ายแล้วก็จะกลับมาพูดคุยกลับมาคืนดีกันเช่นเดิมนะเพราะเหมือนคุณกับเขาในเรื่องความรักเนี่ยมันเป็นคู่บุพเพสันนิวาสหรือว่าคู่เวรคู่กรรมกันนะตัดยังไงก็ไม่ขาดมีการเลือกนะเลือกที่จะตัดสินใจฉันเลือกที่จะตัดเธอจากความสัมพันธ์สุดท้ายแล้วก็ทำไม่ได้นะก็เลยเรียกว่าเป็นอะไรที่ต้องอยู่กันไปบางคนก็ไม่มีสถานะบางคนก็เป็นสถานะที่ครึ่งๆกลางๆกับไม่ได้ไปไม่ถูกเหมือนกับเรียกว่าจะเป็นเพื่อนก็ไม่ใช่จะเป็นแฟนก็ไม่เชิงอะไรแบบนี้เรื่องของความรักเรื่องของการงานเหมือนกันนะการติดต่อประชาสัมพันธ์นะเขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์อะไรก็ตามนะก็อย่าใจร้อนนะมันมีเงื่อนไขให้คุณต้องเลือกด้วยนะเขาเรียกว่าเงื่อนไขอันเนี้ยมันก็เขาเรียกว่าไม่สู้จะดีนักบางทีบางคนเนี่ยไปกู้หนี้ยืมสินหรือขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าค่าตอบแทนมันก็ถูกหักไปเยอะเหมือนกันนะให้ระวังหรือว่าไปมีความช่วยเหลือใครบางคนเนี่ยสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้อะไรกลับมานะมีแต่ความเสียหายแต่ยังไงชีวิตมันก็ต้องเดินหน้าต่อนะคุณก็เป็นคนที่มีจิตใจมั่นคงถึงแม้จะเจอเหตุการณ์อะไรที่เลือกไม่ได้อะไรก็ตามสมกับคุณมีเสน่ห์กับหลายคนทั้งคำพูดแล้วก็เป็นที่รักใคร่ของบุคคลทั่วไปแล้วก็คนในครอบครัวด้วยนะเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของคนที่ตกงานอยู่ช่วงนี้นะก็ทำใจให้สบายก่อนอาจจะเป็นเรื่องของงานที่กำลังไปสมัครหรือกำลังเขาเรียกว่าพัฒนาตัวเองบางทักษะเนี่ยจะต้องอาศัยการเริ่มต้นก่อนนะช่วงนี้ถ้าถามว่าได้งานไหมเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้งานนะคนที่หางานอยู่จะต้องแสวงหางานที่ถูกใจด้วยนะคนราศีพฤษภเนี่ยทำตามใจตัวเองนะอะไรที่ไม่ถูกใจก็จะไม่ทำเรียกว่าซื่อสัตย์ต่อตัวเองและคำพูดของตัวเองสามารถรอได้อะไรที่ไม่ใช่ก็จะยังไม่ทำอยู่นะก็ช่วงนี้ต้องฝึกความสามารถหรือเขาเรียกว่านิ่งรออะไรบางอย่างเพื่อโอกาสดีๆนะก็ไม่ได้รีบเร่งเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของพนักงานองค์กรของการข้าราชการนะช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์เดินทางด้วยนะก็อาจจะไปเรื่องของการเดินทางสัมมนาบางอย่างนะเรื่องของการมีเวลาพักผ่อนมีการเริ่มต้นใหม่อะไรในความสัมพันธ์บางอย่างแต่อย่างที่บอกว่าให้ระวังเรื่องของความใจร้อนเพราะว่าเราตัดสินใจแบบไหนสิ่งนั้นก็จะดึงดูดด้วยนะไม่ว่าจะคิดจะทำอะไรเนี่ยก็เป็นไปตามที่เราคิดเลยนะคนราศีพฤษภเรื่องของการรอคอยอะไรบางอย่างอาจจะมีงานใหม่ๆนะตำแหน่งเข้ามาในเดือนตุลาคมด้วยนะได้ยินได้ฟังข่าวโปรเจกต์ที่จะได้รับผิดชอบในงานใหม่ๆคุณก็รู้สึกว่าไม่น่าจะเกินความสามารถอะไรนะก็เป็นการท้าทายความสามารถไปในอีกรูปแบบหนึ่งเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของเจ้าของร้านเจ้าของธุรกิจองค์กรการแบบนี้นะช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าใครจะขายไม่ดีนะแต่คุณนะขายดีนะก็ขายดีในรูปแบบที่คุณพอใจด้วยนะบางแห่งในรูปแบบของบริษัทห้างหุ้นส่วนหรือเจ้าของร้านค้าแบบนี้ก็ยังพอใจในยอดขายอยู่นะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพวกผลิตภัณฑ์หรือว่าอาหารแบบนี้มีการฟิวชั่นเรื่องของราคาแล้วก็คุณเป็นคนที่มีอัธยาศัยพูดจายิ้มแย้มแจ่มใสอย่างที่บอกว่าเป็นที่รักใคร่ของลูกค้าของคนรอบข้างนะเป็นคนที่โน้มน้าวลูกค้าได้เก่งหรือว่าเป็นหุ้นส่วนหรือว่าเป็นเขาเรียกว่างานขายแบบนี้นะขายได้ดีแล้วก็มีการใช้สื่อโซเชียลโปรโมทแบบนี้นะยอดขายก็ยังคงที่อยู่นะยังไม่ได้ถึงกับแย่แล้วก็เป็นที่น่าพอใจเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของความรักนะความรักคนโสดที่มีคนคุยนะช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์ที่ไปเจอคนถูกใจจากโซเชียลบ้างก็เป็นคนที่ต่างชาติต่างภาษาหรือเป็นคนที่มีบุคลิกเนี่ยเขาเรียกได้ว่ายิ้มแย้มแจ่มใสอัธยาศัยดีเฟรนลี่แล้วก็ดูแล้วเนี่ยเป็นคนโพสิทีฟนะก็มีการสานสัมพันธ์แล้วก็พูดคุยกันมากขึ้นก่อนหน้านี้นะหากเป็นคนคุยเก่าเนี่ยก็จะมีการกลับมาแล้วก็มีการก่อนหน้านี้มีเงื่อนไขบางอย่างที่เรียกว่าทำให้คุณเนี่ยต้องเลือกนะระหว่างจะตัดเข้าไปจากชีวิตไปเลยหรือว่าเปลี่ยนสถานะให้เป็นแค่คนคุยแบบที่เรียกได้ว่าคุณก็ไม่ได้จริงจังแต่เขากลับมาครั้งนี้เนี่ยเขาเรียกได้ว่าเป็นคนที่อัธยาศัยดีขึ้นไม่ได้ถามคำตอบคำแล้วเหมือนคุณเนี่ยเข้าหาเขาอยู่ฝ่ายเดียวแบบนี้นะก็เรียกว่าเขาเนี่ยกลับมาในเวอร์ชั่นใหม่แล้วก็พูดกับคุณได้เยอะขึ้นมีการเปิดใจดิฟเทากันมากขึ้น
ได้รับโอกาสใหม่ๆช่วงนี้ก็เข้าใจกันดีมากขึ้นสำหรับคนคุยแต่ถ้าถามถึงสถานะเนี่ยก็ยังไม่มีเช่นเดิมนะเรื่องของ Wheel of Fortune เนี่ยก็เป็นเรื่องของโชคชะตาคุณก็ยังคิดอยู่เสมอนะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องโชคชะตาที่ได้กลับมาคุยกันหรืออาจจะเป็นสถานะอื่นๆก็ได้นะก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นแฟนหรือเป็นคู่รักอย่างเดียวนะมีการเปิดใจให้โอกาสกันแล้วก็มีความใจเย็นมากขึ้นนะไม่เร่งรีบนะอย่างที่บอกว่าคุณมีเสน่ห์แล้วก็มีเขาเรียกว่าความเฟรนลี่นะแค่คุณเปิดใจเทียบกดพลังงานดึงดูดในแง่บวกนะก็ต้องไม่ใจร้อนหรือว่ามีเงื่อนไขไปกะเกณฑ์อะไรแบบนี้ความรักก็จะไปในรูปแบบที่โฟลว์แล้วก็เรียบง่ายมากขึ้นนะเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของคนที่มีคู่บุตรหลานบริวารแล้วนะช่วงนี้จะมีเกณฑ์ที่จะลงทุนหรือทำกิจกรรมอะไรบางอย่างที่ต่อเนื่องมาจากเดือนที่แล้วหรือเป็นเรื่องของการที่ต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเรื่องของงานก็จะพัฒนามากขึ้นเรื่องของการเรียนนะเรื่องของการพัฒนาต่อเติมบ้านหรือว่าบ้านเรือนอะไรแบบนี้มีการเสริมต่อกิจกรรมแอคชั่นหรือการกระทำที่ต่อเนื่องมานะก็ยังวุ่นวายอยู่กับเรื่องสิ่งแวดล้อมภายนอกหรือการลงทุนการเรียนต่อการเขาเรียกว่าไปต่อในสถานการณ์ที่ต่อเนื่องมาจากเดือนที่แล้วแบบนี้ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ก็รักใคร่กันดีมีการปรึกษาแล้วก็ตัดสินใจนะระหว่างครอบครัวด้วยนะก็ต้องไปต่อแต่ก็ต้องตัดสินใจอย่างที่บอกว่ามันต่อเนื่องมาจากในการเลือกอะไรบางอย่างแต่ก็ต้องระวังเรื่องความใจร้อนเพราะว่าผลสุดท้ายสิ่งที่เราเร่งรีบเกินไปภายใต้เงื่อนไขแบบนี้มันก็จะเป็นส่งผลเขาเรียกว่าในเดือนถัดไปก่อนสิ้นปีนี้ด้วยนะนี่ก็เป็นดวงชะตาชาวราศีพฤษภเดือนตุลาคม 68สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดใจกดติดตาม